반갑습니다. 이제 내일이면 저희 3명의 선교 기간이 끝나게 되는데요. 오늘날까지 함께 해주시고 도와주시고 기도해주신 친구님들 모두에게 먼저 감사하다는 말씀 드리고 싶습니다. 사실 이제 저희가 예배할 때 노래하는 모습을 거의 보셨을 것 같아서 이번 기회로 저희 간단하게 먼저 저희가 1년 동안 어떤 활동을 했는지를 소개해 보겠습니다. ก็มีหลายท่านนะคะก็จะได้เห็นภาพพวกเราขึ้นร้องเพลงใช่ไหมคะในช่วงของซันเดย์ค่ะในวันนี้นะคะพวกเราก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับกิจกรรมตลอดทั้งปีที่ผ่านมาว่าเราได้ทำอะไรบ้าง 선교사로서 이제 기본적으로 전도 활동을 하고 있었고요. ก็ถ้าพูดถึงเรื่องของกิจกรรมนะคะก็จะมีวินเนสซิ่งค่ะก็คือกิจกรรมเป็นพยาน 노방 전도를 나가서 전도 대상자를 확보하고 또 전도 대상자를 위한 워크숍이나 행사에도 계속 참여를 했었습니다. เราก็ได้ไปเป็นพยานตามพื้นที่ต่างๆนะคะแล้วก็นำคนที่เราเป็นพยานเนี่ยมาเข้าร่วมเวิร์กช็อปแล้วก็ทำร่วมกิจกรรมต่างๆค่ะ 그리고 정기적으로 운영했던 행사들도 있었는데요. แล้วก็มีกิจกรรมนะคะที่เราได้จัดไปค่ะก็คือ 전도 대상자들을 위한 문화교류 행사를 안녕데이라는 이름으로 진행을 했었습니다. เราได้จัดทำกิจกรรมอันยองเดย์นะคะเพื่อคนที่เราได้เป็นพยานกับเขา 한국이나 일본의 게임이나 요리를 같이 하기도 하고 또 한국어 교실을 열기도 했었어요. เราได้มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของเกาหลีญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ได้ร่วมกันทำอาหารร่วมกันแล้วก็สอนภาษาด้วยค่ะ 그리고 수요일마다 랑카맹 센터에는 공직자 1세, 2세가 다 함께 모여서 하는 이제 패밀리 미팅이라는 행사가 있는데요. และทุกวันพุธนะคะเราก็จะมี Family Meeting ค่ะที่รวมระหว่าง First Gen แล้วก็ Second Gen ค่ะ 센터에서 지내고 있는 사람들이 다 같이 지금 하고 있는 활동은 다르더라도 이제 원패밀리 언더가시라는 저희의 사상 아래에서 심정 공유도 하고 또 하늘 부모님을 주제로 여러 가지 활동도 했었습니다. แล้วปกตินะคะการรวมตัวร่วม First Gen แล้วก็ Second Gen เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะแต่ในผ่านกิจกรรม Family Meeting เนี่ยทำให้ First Gen และ Second Gen สามารถที่จะแบ่งปันกิจกรรมหรือว่าทำอะไรร่วมกันได้รวมไปถึงเหมือนกับสร้างบรรยากาศกันรวมไปถึงซึ่งกันและกัน 그리고 일요일 대예배가 끝난 다음에 이제 청년 예배를 따로 진행했었고요. แล้วก็หลังจากที่เสร็จนมัสการนะคะเราก็จะมีกิจกรรมที่ทำแยกเพื่อเยาวชน 그리고 신탁권 2기 같은 경우는 따로 활동비 지원이 기본적으로 없기 때문에 행사를 운영하고 또 저희가 생활비를 마련하기 위해서 마물붓기도 열심히 했었습니다. ก็ชิ้นทบการรุ่น2เนี่ยเป็นรุ่นที่พิเศษก็คือว่าจะไม่ได้รับการสนับสนุนเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะทำให้พวกเราเนี่ยจะต้องทำภารกิจfundraisingนะคะเพื่อหาทุนทำกิจกรรมตรงนี้ 그 외에도 뭔가 예배에서 노래를 한다거나 또 천부 수련에서 찬양 역사를 하는 것처럼 다양한 활동들을 해왔었습니다. ก็นอกจากเราจะกิจกรรมเป็นพยานแล้วเรายังมีกิจกรรมที่เราช่วยร้องเพลงนะคะในช่วงนมัสการแล้วก็ไปเป็นสตาฟชวนบูต่างๆค่ะ 네, 지금부터는 제 개인적인 경험에 대한 이야기인데요. จากนี้ไปนะคะก็จะพูดเกี่ยวกับความกังวลหรือว่าความยากลำบากในช่วงระหว่างที่เป็นมิชชันนารีค่ะ 태국에서 선교하는 동안 정말로 기쁘고 행복한 마음으로 선교를 했지만 한편으로는 활동을 하면서 쉽지 않은 점들도 있었습니다. ก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่ประเทศไทยนะคะแน่นอนค่ะว่าดิฉันมีช่วงเวลาที่มีความสุขเนี่ยเยอะมากแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าไม่ง่ายเลยหลายอย่าง 가장 크게 어려웠던 점은 아무래도 언어였어요. ก็กำแพงที่รู้สึกว่าชัดเจนที่สุดนี่ก็คือเรื่องของภาษา 어렵게 전도 대상자를 만들어도 이제 저랑은 말이 잘 안 통하니까 결국 전도 대상자는 태국에 있는 멤버들이랑 이야기를 한다던가 ก็เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะก็เลยเวลาที่เราไปเป็นพยานในที่ต่างๆเนี่ยการที่จะสานต่อบทสนทนาได้อย่างลึกซึ้งเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้และบางครั้งในถึงแม้เราจะพาแขกมาได้เนี่ยแขกก็กลับพูดคุยกับสมาชิกคนไทยมากกว่าเรา
또 이제 만물복귀를 나가서도 뭔가 왜 외국인이 이런 걸 하고 있냐 설명할 수 있는 태국 사람을 데려와라 하는 요구들이 항상 있었기 때문에 태국 버디들이 필요했었습니다. ก็ทุกครั้งที่เราทำกิจกรรมอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟาเรซิ่งมิเลซิ่งก็ตามเนี่ยคนไทยเนี่ยก็จะถามว่าทำไมคนต่างชาติถึงมาทำอย่างนี้ล่ะไม่เอาคนไทยมาอธิบายให้เดี๋ยวนี้ 그래서 선교 초반에는 이런 생각들을 많이 했었던 것 같아요. ไม่ผ่านทุกๆครั้งที่มีปัญหาแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีคนไทยที่คอยมาช่วยแก้ปัญหาในตรงนี้เนี่ยแล้วหลายๆครั้งก็ทำให้ความคิดหลายๆอย่างผุดขึ้นมาว่า 내가 여기서 전도를 하든 만물복귀를 하든 이제 내 태국 사람이 하는 것보다 못하고 있는 것 같은데 나는 한 사람 몫을 못하고 있는 것 같은데 그러면 나는 왜 태국에 와 있는 걸까? ก็ไม่ว่าฉันจะออกไปเป็นพยานหรือว่าทำฟาเรซิ่งเยอะแค่ไหนก็ดูเหมือนว่าฉันทำหน้าที่ของตัวเองได้ไม่เต็มที่แล้วก็ดูเหมือนว่าการทำหน้าที่ในตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้เท่าคนไทยได้เลยฉะนั้นในเรื่องนี้ฉันมาอยู่ที่นี่เพื่ออะไร 내가 정말 태국에 도움이 되는 사람일까? 어머님이 왜 날 태국에 보내셨을까? 처음에는 그런 고민들을 많이 했었습니다. ก็แล้วฉันเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยจริงๆเหรอแล้วทำไมคุณแม่ถึงส่งฉันมาที่ประเทศไทยล่ะในความคิดเหล่านี้ก็จะพูดขึ้นมาตลอด 그런 생각들을 안 하게 된 건 안녕데이를 시작하면서부터였어요. ก็จุดเปลี่ยนที่ทำให้ฉันเริ่มคิดแบบนั้นเริ่มต้นจากตั้งแต่ที่พวกเราเริ่มคิดเกี่ยวกับกิจกรรมอันยองเดย์ค่ะ 저희는 이전까지는 계속 라카맹 센터의 전도 스케줄을 따라가고 있었는데요. ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้โฟกัสหรือว่า follow ตารางเนี่ยตามศูนย์นำคำแหงเป็นหลักค่ะ 어느 날 스케줄이 서로 안 맞아서 저희는 센터에 있고 이제 라카맹 센터에서는 마블먹기를 나가 있었던 적이 있었습니다. ก็มีช่วงหนึ่งนะคะที่ตารางเวลาของเราเนี่ยไม่ได้ตรงกันเลย พวกเราอยู่ศูนย์แต่ว่าสมาชิกศูนย์นำคำแหงเนี่ยก็ไปฟาเลซิ่ง 그때는 저희가 뭘 해야 될 줄 몰라서 계속 센터에서만 있었는데요. ก็หลายวันติดต่อกันที่เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่แต่ในศูนย์ 어느 날 그렇게 보내는 시간이 너무 아깝더라고요. จนเริ่มรู้สึกว่าเวลาที่ผ่านไปเนี่ยมันน่าเสียดายมากๆเลย 그래서 스케줄이 없으면 우리가 만들자. 일이 없으면 우리가 무슨 일을 할지라도 논의를 해보자라는 생각으로 그때부터 매일매일 뭘 할지를 회의를 했었습니다. พวกเราก็เลยคุยกันว่าถ้าไม่มีตารางที่ชัดเจนเนี่ยเราก็สร้างกันเองเลย 그래서 그렇게 탄생한 게 이제 안녕데이고 유스 서비스나 이제 패밀리 미팅도 진행하게 되었고요. ก็โดยผ่านการที่เราได้จัดตารางกันเองเนี่ยก็ทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆก็จะเป็นอันยองเดย์แล้วก็ยูเซอร์วิสหรือว่ามิทติ้งเฟรนลี่อะไรต่าง 네, 왼쪽에 보이는 게 저희의 첫 안녕데이 하는 모습인데요. ๆถ้าทุกคนได้เห็นนะคะรูปแรกเนี่ยค่ะก็จะเป็นกิจกรรมอันยองเดย์ครั้งแรกของพวกเราค่ะ 사실 처음 안녕데이를 열었을 때는 준비 기간만 2주 가까이 걸렸었고 또 평가가 좋지는 않았습니다. เพราะที่จริงแล้วเนี่ยในเริ่มแรกตอนที่ทำกิจกรรมอันยองเดย์เนี่ยเราก็ใช้เวลาในการเตรียมการประมาณ2 สัปดาห์นะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ในการผลลัพธ์ในครั้งแรกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 하지만 이후에 피드백을 받아서 이제 고쳐나가면서 계속 행사를 이어나가다 보니까 이제 행사를 진행하는 것도 익숙해지고 태국 사람들의 정서도 더 가까이 알 수 있게 되었어요. แต่พอเรารับฟีดแบ็กไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงในตรงนี้เนี่ยเราก็เริ่มคุ้นเคยกับการจัดงานมากขึ้น และเข้าใจเอาความรู้สึกของคนมากขึ้นเช่นกัน 나중에는 저희가 여는 행사를 태국 사람들도 많이 기대해 주셨습니다. จนในที่สุดคนไทยหลายคนก็ตั้งตารอคอยว่าเมื่อไหร่เราจะจัดกิจกรรมอันยองเดย์อีก 이 과정을 통해서 이 과정을 통해서 두 가지를 느끼게 되었어요. ก็โดยผ่านประสบการณ์ทั้งหลายเหล่านี้ก็สอนให้ดิฉันได้รู้2 อย่างค่ะ 첫 번째는 실천의 중요성이었습니다. สิ่งแรกที่ได้เรียนรู้ก็คือความสำคัญของการลงมือทำค่ะ 생각과 정성만으로는 내가 바라는 일이 이루어지지 않는다는 걸 선교 기간 동안 항상 느꼈어요. สิ่งที่ฉันรู้สึกได้ชัดเจนในเส้นทางนี้ก็คือความสำคัญของการลงมือทำค่ะก็คือแค่เราคิดอธิษฐานด้วยใจเนี่ยแต่ไม่ได้ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้จริงเสมอไปค่ะ 예를 들어서 전도 대상자가 센터에 와주길 바라면 이제 전도 대상자가 센터에 오게 해주세요. 열심히 기도하는 것도 중요하겠지만 진짜 중요한 건 계속 컨택을 유지하고 또 센터에 초대하는 거잖아요. ก็แน่นอนเลยว่าอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะให้แขกของเราเนี่ยมาที่โบสถ์ของเราใช่ไหมคะ
เราแน่นอนว่าการอธิษฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเราต้องอธิษฐานให้กับเขาแต่ว่าการอธิษฐานเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เขามาโหวตได้ค่ะสิ่งอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องลงมือทำก็คือพยายามที่จะคอนแทคพยายามที่จะติดต่อหาเขาบ่อยๆแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเราคิดถึงเขาจริงๆและอยากให้เขามาที่นี่ 제가 바라는 게 있고 만들고 싶은 게 있으면 그게 생각으로만 끝나면 안 되고 반드시 행동이 함께해야 한다는 걸 배웠습니다. จะทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่าเพียงแค่คิดเท่านั้นไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เราจะต้องคิดแล้วก็ลงมือทำด้วยค่ะ 그리고 그런 실천하는 인간을 통해서 하늘 부모님과 연계가 정말로 많이 도와준다는 것도 한편 알 수 있었습니다. ก็โดยผ่านสิ่งนี้ทำให้ฉันได้รู้ว่าหากเราได้ตั้งใจลงมือทำจริงเนี่ยพ่อแม่สวรรค์และโลกแบบนี้จะซัพพอร์ตเราอยู่เสมอ 그리고 두 번째로 배웠던 건 내가 하려는 일을 두려워하지 말아야겠다는 거였어요. และสิ่งที่ฉันได้รู้อย่างที่สองก็คืออย่ากลัวในสิ่งที่เราจะทำค่ะ 저희 세 명의 선교사들은 이제 두 명은 대학생이고 한 명은 직장인이었습니다. 사실 선교에 전문성이 있는 사람들은 아니에요. ก็ที่จริงแล้วเนี่ยเราสามคนเนี่ยเป็นมิชลินก็จริงแต่ว่ามีอยู่สองคนที่เป็นนักเรียนค่ะเป็นนักเรียนมหาลัยแล้วก็ดิฉันเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานแต่ไม่ใช่เป็นมิชลิน 행사도 진행하고 강의도 하면서 내가 신학을 공부했으면 얼마나 좋았을까 혹은 이런 행사를 진행해본 경험이 있었으면 얼마나 좋았을까 너무너무 아쉬웠었습니다. เพราะพวกเราทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้เรียนถือว่าวิทยาโดยตรงแล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากเกี่ยวกับการสอนศาสนาอะไรต่างๆหลายครั้งเราก็อดคิดไม่ได้ค่ะว่า ถ้าเรามีประสบการณ์มากกว่านี้ก็คงจะช่วยงานได้มากกว่านี้ 언어가 통하지 않는다는 점도 항상 저를 주눅들게 만들었었고요. ก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการที่เราเป็นคนต่างชาติที่สื่อสารภาษาไทยไม่ได้คล่องก็ทำให้เราลังเลสูงว่าความคิดที่ว่าเราอาจจะไม่ใช่บุคคลที่เหมาะสมกับงานแบบนี้ 선교를 하면서도 나는 선교를 하기에 적합한 사람이 아닌 것 같다 하는 생각을 항상 가지고 있었습니다. ก็มีความคิดผุดขึ้นมาหลายๆครั้งเลยว่าเราอาจจะไม่เหมาะกับงาน 하지만 선교하면서 알게 된 건 하늘 부모님께서는 이제 하고자 하는 사람에게는 반드시 길을 열어주시고 또 방법을 알려주신다는 거였어요. แต่ในช่วงระหว่างที่ฉันทำภารกิจอยู่ที่ประเทศไทยนั้นทำให้ฉันได้เข้าใจว่าสวรรค์จะเปิดทางให้กับคนที่ตั้งใจอยู่เสมอและจะคอยบอกหนทางให้กับคนที่ก้าวออกไป 아마도 이 자리에 계신 분들 중에서도 교회를 위해 헌신하시고 가정을 위해 헌신하시는 분들이실 거라고 생각합니다. และฉันเชื่อว่าทุกคนที่อุทิศตนเพื่อโบสถ์และเพื่อครอบครัวของตนเองก็คงจะมีความกังวลแบบนี้อยู่บ่อยครั้งว่า ฉันน่าจะไม่เหมาะกับการทำอะไรแบบนี้เลย 그리고 그런 저희들 다 이런 고민을 한 번쯤 해보셨을 거라고 생각해요. 나는 이 일을 잘할 수 있는 사람이 아닌 것 같다 이런 생각이요. ก็วันนี้นะคะฉันอยากมาบอกกับทุกคนว่าไม่สำคัญหรอกว่าเราจะเหมาะสมแค่ไหน 그래서 저는 이제까지 경험을 통해서 이제 그 부분에 대해서는 이렇게 생각하게 되었습니다. ก็ทำให้ฉันได้รู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะต้องเป็นคนที่ลงมือทำค่ะ 우리가 진짜 적합한 사람인지는 그렇게 많이 중요하지 않아요. 진짜 중요한 건 우리가 지금 실천을 하고 있느냐 아니냐라는 거였습니다. ไม่สำคัญหรอกว่าเราจะเหมาะสมแค่ไหนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการลงมือทำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ฉันคิดว่าเราควรทำ 우리가 실천하는 순간 이미 연기가 우리를 돕고 있어요. ก็เพียงแค่เราคิดที่จะลงมือทำเนี่ยโลกไฟคุณเนี่ยก็จะสนับสนุนและซัพพอร์ตเรา 내가 실천을 할 생각이 있다면 그때부터 역량을 얻어내면 됩니다. ก็ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราคิดว่าเราจะลงมือทำนั้นโลกไฟคุณเนี่ยก็จะซัพพอร์ตเราและเราก็จะสามารถจะบรรลุถึงได้ค่ะ 그래서 이 선교 기간을 통해서 내가 완벽하지 않아도 좀 부족해 보이더라도 두려워하지 않고 한 발 더 내딛는 마음에 대해서 배운 것 같아요. ก็ทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งอะไรเลย แล้วก็เราไม่รู้ว่าจะทำอะไร แล้วก็เราก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบดูขาดเกินแต่หากเราไม่หยุดที่จะก้าวเดินเราก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ 그리고 이제 그렇게 한 발 더 용기 내서 내딛는 자리에 하늘 부모님이 항상 함께 하시는 걸 느낄 수 있었고요. ก็ในช่วงระหว่างที่เราได้ลงมือทำแล้วก็มีความตั้งใจเนี่ยฉันเชื่อว่าพ่อแม่แห่งสวรรค์และแล้วคนแบบนี้ก็คอยซัพพอร์ตและสนับสนุนเราอยู่เสมอ 네, 그래서 지금까지 저희 선교를 이제 함께 기도해 주시고 응원해 주신 모든 분들께 이제 다시 한번 감사 인사드리면서 저는 한국으로 돌아가면 이제 공직자가 되기 위한 트레이닝을 시작할 예정입니다. ก็ขอขอบ
คุณพี่น้องจับใจจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ช่วยสนับสนุนอธิษฐานแล้วก็อยู่เคียงข้างซัพพอร์ตเราตลอดในระยะเวลาที่เราได้เป็นมิชชันนีค่ะและเมื่อตอนนี้ถ้าฉันกลับไปที่ประเทศเกาหลีนะคะฉันก็จะเข้าคอร์สฝึกอบรมเกี่ยวกับการเป็นบุคคลสัปดาห์หน้าค่ะ 태국에서 1년 동안 주신 경험을 잘 가지고 가서 앞으로도 이제 어디에 있든 하늘 부모님을 위해 실천하는 자녀로서 살아가도록 하겠습니다. ฉันจะเก็บประสบการณ์จากประเทศไทยนะคะไว้ในหัวใจและจะพยายามใช้ชีวิตเป็นบุคคลที่ลงมือทำไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ 들어주셔서 감사합니다.